วัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้มามือเดียวแล้วเพราะว่าแขนหัก ครั้งนี้นะคะมินจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่มินใช้ในการถ่ายทำเวลามินเดินทางค่ะหลายๆคนชอบถามมาว่ามินใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะจริงๆแล้วอุปกรณ์ไม่เยอะนะมีหลักๆอยู่แค่3อย่างเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า3อย่างนั้นคืออะไรค่ะอันแรกค่ะอันนี้คือ Sony นะคะ A7R Mark 3เพิ่งได้มาสดร้อนๆตัวปกติที่ใช้คือ Mark 2นะคะวันนี้พอออกรุ่นใหม่แล้วเราก็ติดใจนะเราก็ยังใช้แบบเดิมอยู่นะคะข้อดีก็คือมันอันเล็กหน่อยนะเปลี่ยนเลนส์ได้จะมีทั้งเลนส์ไซส์นี้นะคะแล้วก็เลนส์แบบ35นะก็ข้อดีของอันนี้ก็คือว่ามินใช้ถ่ายภาพนิ่งใช้ถ่ายวิดีโอเวลาแบบต้องการอินเสิร์ตแบบสวยๆเนี้ยบอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลามินต้องการให้คนอื่นถ่ายให้มินเนี่ยมันก็จะง่ายมากเพราะว่าตัวนี้นะคะมันจะมีการเซ็นเซอร์หน้าเนาะถ้าเป็นวิดีโอก็จะเซ็นเซอร์หน้าไม่ว่าเราจะขยับไปทางไหนนะคะหน้าเราก็จะไม่หลุดโฟกัสเราทำเพียงแค่ยื่นกล้องใส่มือแล้วก็บอกว่าลุงขายืนตรงนี้นะคะแล้วก็ให้หนูอยู่ในเฟรมเนาะเท่านั้นกล้องมันจะทำหน้าที่เรื่องโฟกัสให้เองหมดเลยนะคะก็ค่อนข้างสะดวกสำหรับการเดินทางคนเดียวนะนอกจากนั้นเนี่ยเวลาถ่ายภาพนิ่งก็จะมี eye detection นะคะก็คือเกิดปุ๊บล็อกโฟกัสเข้าที่ตานะคะหน้าฉันก็จะไม่หลุดโฟกัสอีกต่อไปนะคือสมัยก่อนนึกภาพเวลามินจะให้ใครถ่ายรูปให้นะมินก็ต้องกดลงครึ่งนึงนะคะจะเห็นโฟกัสใช่ไหมคะกดครึ่งนึงให้สีเขียวขึ้นที่หน้าก่อนนะคะคุณลุงกดแรงไปค่ะคุณลุงถ่ายแล้วถ่าย11,000อะสมัยก่อนอะเพราะว่าแบ็คกราวด์ชัดอย่างเดียวเลยพอเป็นรุ่นนี้นะยิ่งกล้องสมัยใหม่นะก็ไม่มีปัญหานี้แล้วนะคะตัวที่2นะคะที่ขาดไม่ได้นะก็คือ Action Cam ค่ะซึ่งจริงก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายแบบเอาที่ถูกกับงบเราอย่างอันนี้มิ้นใช้อยู่นะคะก็จะมี GoPro 6 GoPro 7นะใช้เป็นกล้องสะเทินน้ำสะเทินบกเวลาแบบต้องแบบเวลามันอะไรที่มันต้องมีความแอคชั่นเยอะมากที่เราไม่สามารถจะแบบใช้กล้องใหญ่ได้เพราะมันไม่สะดวกอ่ะก็ใช้นี้นะแล้วก็ข้อดีคือเลนส์มุมมันกว้างมันกันสั่นมันไม่จำเป็นต้องโฟกัสเข้าไม่เข้าคือมันไม่ได้สนใจมันเน้นเก็บแอคชั่นตอนนั้นน่ะแล้วมันก็อย่างลงน้ำก็ใช้ GoPro เหมือนกันแล้วก็ง่ายเวลาให้คนอื่นถ่ายให้ด้วยนะคะก็แค่ยัดใส่มือเท่านั้นนะคะ3นะคะก็คือมือถือคุณภาพเยี่ยมมินใช้ Samsung นะแอบขายของเนี่ยก็อันนี้นะคะจะใช้สำหรับเวลาเข้าหาคนน่ะคนจะไม่ค่อยตื่นเวลาเขาเห็นเราใช้มือถือเขาจะไม่รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมกล้องใหญ่แบบเลนส์ใหญ่บางทีมินน่ะไม่ต้องทำอะไรแค่กดเซลฟี่ตัวเองนะคะเดี๋ยวก็จะมีเด็กๆวิ่งมาถ่ายด้วยคือมันง่ายมากในการเข้าหาคนนะนอกจากนั้นก็ใช้ snap ภาพนิ่งได้ด้วยนะคะก็คือเป็นอุปกรณ์3อย่างที่จริงๆขาดไม่ได้เลยนะคะแต่สุดท้ายนะคะกล้องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะมันก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญทั้งหมด 100% ในการทำคอนเทนต์นะคะแต่มันคือตัวคอนเทนต์เองด้วยนะเราต้องรู้จักการเก็บเรื่องมาเล่าแล้วก็เล่าเรื่องให้คนที่เขาดูเนี่ยรู้สึกไปพร้อมกับเราด้วยอันนั้นนะคือส่วนสำคัญที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นมีอุปกรณ์แล้วก็อย่าลืมเรื่องคอนเทนต์ด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมินจะพาไปช้อปปิ้งเนาะเพราะว่าแขนเหลือข้างเดียวชีวิตค่อนข้างยากเราต้องไปหาอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยให้การถ่ายครั้งนี้นะคะที่มินจะไปทริปอิหร่านกับจอร์เจียเนี่ยนะคะทำได้ดีขึ้นนะก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราไปช้อปปิ้งกันต่อเดี๋ยวดูว่ามินจะได้อะไรกลับมาบ้างนะคะไปค่ะไปเรื่องอีกอย่างเลยนะคะหลายคนถามมินว่ามินใช้ไมค์อะไรนะคะในการอัดเสียงนะก็เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะใช้ตัวนี้ค่ะ Sennheiser นะคะตัวเล็กๆพกพาง่ายนะคะแล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากในระดับนึงนะแล้วก็คนจะไม่แตกตื่นเวลาเราเดินเข้าไปนะคะเขาจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นนักข่าวหรืออะไรเงี้ยท่านี้นะคะไปแล้วค่ะมินมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะอยู่ที่ Big Camera นะคะสาขา Central World นะจริง Big Camera เนี่ยเป็นร้านที่มินเข้าบ่อยมากเลยเพราะว่ามินเป็นคนงงกับเรื่องเทคโนโลยีนะคะมินก็จะมาถามเขาเอาว่ามินจะใช้อะไรดีให้เขาป้ายยามินนะคะเราเข้าไปถูกป้ายยาด้วยความเต็มใจกันดีกว่าค่ะป่ะเราต้องใช้อะไรบ้างนะการ์ดขาลำกล้องแล้วก็ที่หนีบอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับคนแขนเดียวอ่ะสวัสดีค่ะอยากดูอุปกรณ์ของ GoPro ค่ะเอาที่สำหรับแบบ Adventure หน่อยตอนนี้มันจะมีเป็น Adventure Kit อะค่ะมีเน็บแบบเฟือกคนพิการไหมคะ มันก็พอเน็บได้นะคะคือเน็บเข้าไปขอดูได้ไหมคะขอดูหน่อยอ๋อแล้วเดี๋ยวขอดูขาตั้งกล้องด้วยขอแบบเบาๆแล้วก็เอาการ์ดของ Sony A7R Mark 3 6ก็คุณภาพเยี่ยมนะคะมันจะเป็นตัวนี้เลยอะค่ะไหนคะเป็นตัว UFS2 ดูราคาไม่ผิดใช่ไหมคะใช่ค่ะราคานี้เลยค่ะมินว่าอันนี้เอาไว้ทีหลังดีกว่าขอดูอย่างอื่นดีกว่า
รอน้องเขาอยู่นะคะ อันนี้มันมีรุ่นทิปอะไรเนี่ยรุ่นทิป Fashion Photo Workshop นะคะณอัลมาฟีเคิร์สประเทศอิตาลีแจกจริง 20 ความสุขนะคะ รวมมูลค่ากว่า 3.7 ล้านบาทค่ะทุกคน ถ้าซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท ก็จะได้คูปอง1 ใบร่วมเป็น1 ใน 20 ผู้โชคดีวันนี้ถึง 15 มกราคมนะจะไปถ่ายรูปกับคุณแต้วนะคะ แล้วก็คุณจอชทาดาวาริช อยากไปอ่ะ ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Adventure Kit นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขาตั้ง ตัวเนี้ยค่ะมันจะแถมตัวที่เหน็บมือถือกับตัวติดโกโปรมาด้วยอะค่ะ อ๋อ นี่เหรอคะเดี๋ยวขอเล่าใส่เลยค่ะ นี่อย่างงี้ไงซึ่งชีวิตมือเดียวนะไม่ได้เลยเดียวอย่างนี้พี่พกน้องไปด้วยได้ไหมจ๊ะ อันนี้มันจะถอดออกมาได้ด้วยนะคะบน ถอดยังไงอะคะ อันนี้อันเท่าไหร่คะเนี่ย 1,590 บาท 1,500นี่มินเอาพี่ก็พยายามอยู่ช่วงนี้เพราะว่าพอพี่เหลือแขนเดียวพี่ก็แบบคิดไม่ออก แล้วก็ไปคนเดียวด้วยเพราะรอบนี้แบบน้องช่างภาพที่อยู่ข้างหลังกล้องอีน้องที่เป็นตะคริวบ่อยๆอ่ะก็ไม่ได้ไปนะคะ Adventure Kit อันนี้ข้างในก็จะมีตัวไม้ลอยน้ำอะค่ะ เวลาเราลงน้ำก็มันจะได้ไม่จม อันนี้พี่ว่าพี่น่าจะจมก่อนกล้องอีกมันจะมีแบบอุปกรณ์ให้พี่ลอยน้ำ ห่วงยาง แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวเหน็บอะค่ะ อย่างนี้พี่ต้องถ่ายทุกคนแนวนอนนะสิ พี่จะถ่ายคนอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนอันนี้มันก็จะอยู่ในบ้าง พี่ก็ต้องถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ นี่คือการใช้ผ้าให้เป็นประโยชน์ พี่ยังมาดูของอีกสัก1,500 บาท เอาเลนส์ดีกว่า เลนส์สักตัว2 ตัวนะของโซนี่1,500น่าจะอยู่ ตอนนี้กลับมาที่การ์ดแล้วนะคะแต่คิดว่าการ์ดตัว 5,000 นี้รอก่อนขอดูการ์ดปกติ ได้ค่ะ มันก็จะมีให้เลือกหลายเกรดอะค่ะ แต่คือมันจะต่างกันที่ความเร็วในการเขียนการอ่านนะคะ อย่างตัว850ตัวนี้ก็คือมันจะเขียน40อ่าน90อันนี้อย่างพวกด้านบนก็คือมันจะเขียน90อ่าน95อย่างเวลามันเขียนข้อมูลลงการ์ดค่ะเหมือนเวลาเราถ่ายรูปรัวๆหรือว่าเราถ่ายวิดีโออะค่ะ พวกด้านบนก็คือมันจะเขียนข้อมูลได้เร็วกว่าใช่ งั้นพี่เอาข้างบนก็ได้ น้องเขาหายไปแล้วค่ะ น้องเขารำคาญความลำไยของมิน เอา128อันหนึงกระเป๋ากล้องมานอกน้องก่อนแต่จริงๆอยากมีกระเป๋ากล้องแล้วเพราะมินไม่คนไม่มีกระเป๋ากล้องพี่อยากได้ที่มันแบบเหน็บเอวอะเดี๋ยวลองเหน็บเอวให้พี่หน่อยได้ไหมรู้สึกเหมือนกันว่าแบบจริงๆต่อไปชีวิตต้องประมาณนี้หรือเปล่า อันเนี้ยค่ะมันจะพับลงมาได้ด้วยก็คือเหมือนเรามีเลนส์หลายตัวเราตัวเล็กๆก็เราก็ซ้อนกันได้ค่ะ จริงๆมันเป็นแบบฟังก์ชันแนลมือเดียวมากนะอันนี้อันเท่าไหร่คะ จริงๆถ้าซื้อวันนี้ก็อาจจะได้แบบหย่อนการ์ดประมาณ3 ใบอะเอาอันนี้ก็ได้ แล้วการ์ดแล้วอะไรเป็นหมื่นเลยอะทำไมมาวันนี้ได้เป็นหมื่นเลยอะนี่มันต้องคุณภาพเยี่ยมนะ ของโซนี่จะมีถึงคู่เลยค่ะ ถ้าเปลี่ยนเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 5,100 ไปจนถึง A9 ก็มีค่ะ อันนี้เห็นบอกว่ามีแบบกล้องเลนส์ exclusive เลยด้วยใช่ไหม นี่ค่ะ แต่ว่าของเราก็จะมันจะเป็นของฟูจิตัวนั้นก็จะมี XT100 23 F2 นะคะ มันจะเป็นสีลิมิเต็ดด้วยคือเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีตัว XE3 ชุด35 F1.4 ราคาอยู่ 39,990อะค่ะ ตัวนี้ก็ปกติแค่เลนส์อย่างเดียวก็ 19,990 แล้ว กับบอดี้ราคาอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้รวมๆกันจริงๆมันอยู่ประมาณ 50,000 แต่อันนี้ก็คือถ้าไม่ได้เอามาจับเซ็ตเลยค่ะ 39,990 ยิ่งกว่าได้ฟรีนะเนี่ยน้องเขารายละเอียดครบมากเลยค่ะ แต่เพอเสียใจมินใช้โซนี่ เอาแฟนไปจ่ายเงินดีกว่า เดี๋ยวพี่จะพังไปมากกว่านี้หยิบเลนส์อีกสักตัวนี่ก็ขายบ้านแล้วอ่ะตอนเนี้ย นี่ค่ะลุ้นไปถ่ายรูปนะคะ โดยมีคุณแต้วนะคะ เป็นนางแบบนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับพี่จอร์จทาดาวริชนะคะอันดับแรกคือ มิ้นจะเขียนยังไง ที่นี่มีบริการพิเศษสำหรับผู้พิการด้วยนะคะคือกล่องไข่น่ารักจุงนะคะก็ใครนะยังขาดอุปกรณ์กล้องและอื่นๆอีกมากมายแล้วก็เชิญที่พิกคัมราได้นะคะ
ประกาศผล 1 กุมภาพันธ์นะคะทุกคนส่งเข้ามาวันนี้จนถึง 15 มกราคมนะคะ จริงจังอ่ะ ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปจอร์เจียกับอิหร่านนะคะทุกคน วินแขนเดียวตะลุยโลกค่ะไป